สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food ใบชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กกาแฟอัลมอนด์ค่ะสูตรบัตเตอร์เค้กกาแฟผสมอัลมอนด์ป่นรสชาติเข้มข้นหอมอร่อยรสกาแฟวิธีการทำไม่ยุ่งยากใช้เวลาไม่นานวัตถุดิบน้อยเราไปลงมือกันเลยค่ะเริ่มจากการทำนมกาแฟก่อนใส่ผงกาแฟลงไปในนมร้อนจากนั้นก็คนให้เข้ากันจนละลายแล้วก็พักไว้ให้เย็นต่อไปมาตีเนยจะใส่เป็นเนยเค็มค่ะเป็นเนยที่มีความเย็นไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนจนแฉะตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวจากใช้สปีดความเร็วกลางใช้เวลาไม่นานค่ะจากนั้นหยุดเครื่องแล้วก็ปาดโถต่อไปใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะแล้วก็ตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันจนขึ้นฟูเล็กน้อยและมีสีอ่อนลงยังคงใช้เป็นสปีดความเร็วกลางค่ะเสร็จแล้วหยุดเครื่องและปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่ไข่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองตอกไข่ลงไปทีละ1ฟองแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมตอกไข่ฟองที่2ใส่ลงไปถ้าใครจะเพิ่มกลิ่นกาแฟก็ใส่ในขั้นตอนนี้เลยจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมจนเข้ากันดีเมื่อตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเหมือนเดิมต่อไปเราจะใส่แป้งใส่ผงฟูลงไปในแป้งเค้กคนผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วนำแป้งนี้ไปร่อนใส่ในชามผสมเพื่อความรวดเร็วจะร่อนแค่รอบเดียวนะคะแต่เพื่อนๆจะร่อน2รอบเพื่อให้แป้งโปร่งเบายิ่งขึ้นก็ได้จากนั้นจะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายเมื่อคนจนเข้ากันดีต่อไปแต่ก็จะใส่นมลงไปนมกาแฟที่เราผสมแล้วก็พักไว้จนเย็นแล้วใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมส่วนผสมสุดท้ายจะใส่อัลมอนด์ป่นลงไปค่ะแล้วก็เปิดสปีดความเร็วต่ำตีจนส่วนผสมเข้ากันดีเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมพร้อมแล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์เค้กเลยใช้เป็นพิมพ์เค้กขนาด10คูณ20คูณ7.5 เซนทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์เลยเสร็จแล้วก็วางด้วยกระดาษรองอบลงไปที่ก้นพิมพ์ใส่ส่วนผสมที่ได้ลงไปในพิมพ์เค้กทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วพิมพ์เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบขั้นตอนสุดท้ายก่อนนำเข้าอบจะโรยอัลมอนด์สไลด์ด้านบนให้ทั่วเป็นอัลมอนด์ที่ยังไม่ต้องอบก่อนนะคะเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ30นาทีจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบเวลาก็ยกเค้กออกมาทดสอบการเช็คสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กแฉะๆติดออกมาก็คือสุกแล้วเสร็จแล้วก็พักเข้าไว้ให้เย็นค่ะเมื่อเค้กเย็นแล้วเราก็นำเค้กออกจากพิมพ์จะตัดทานเลยหรือว่าจะนำไปแรปเราก็แช่ตู้เย็นเพื่อให้เค้กมีความแน่นยิ่งขึ้นก็อร่อยเหมือนกันค่ะถ้าใครชอบเนื้อแน่นๆหน่อยก็แนะนำให้แช่เย็นก่อนค่ะวิธีการแช่เย็นก็คือเราจะใช้พลาสติกแรปให้ทั่วเค้กแล้วก็นำไปแช่เย็นไว้ค่ะเค้กกาแฟสูตรเค้กอัลมอนด์สูตรนี้เนื้อนุ่มมากหอมอร่อยได้รสชาติกาแฟเข้มข้นเนื้อนุ่มมากๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำกันค่ะยิ่งแช่เย็นเนื้อก็จะยิ่งนุ่มแน่นอร่อยยิ่งขึ้นค่ะทานคู่กับกาแฟตอนเช้าหรือตอนบ่ายเข้ากันมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ